เว็บตูนที่มีปริมาณช่องมหาศาลเยอะขนาดนี้เนี่ยจะทำยังไงให้วาดทันและยังต้องประหยัดเวลาในการทำงานมากที่สุดด้วยเพราะเวลาในแต่ละวันของคนเราอ่ะมันมีอยู่จำกัดแค่กระพริบตาไปไม่กี่ทีอ่ะเงยหน้ามาอีกทีก็หายไปเป็นวันๆแล้วอยากให้วันนึงมีสัก36หรือ48ชั่วโมงได้ไหมอ่ะวันนี้ก็เลยจะมาขอแชร์ไอเดียในการทำงานเว็บตูนให้ไวขึ้นเพราะจากประสบการณ์การวาดเว็บตูนมา200กว่าตอนแล้วเนี่ยวาดให้สวยเรื่องเล็กวาดให้ทันอ่ะเรื่องใหญ่ด้วย5วิธีในโปรแกรม Clip Studio Paint อย่างแรกเลยคือตัดเส้นทุกอย่างด้วย Vector Layer เอาจริงๆทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าการทำงานด้วย Vector Layer มันดียังไงแต่มันจะมีจังหวะหนึ่งที่เรียกว่าอีกแล้วเหรอเนี่ยทุกๆคนไม่ว่าจะมืออาชีพก็เป็นเหมือนกันนั่นก็คือเผลอไปตัดเส้นผิดใน Raster Layerแล้วภาพที่วาดมาทั้งหมดจะต้องวาดใหม่ไหมใจเย็นก่อนอย่าแพนิคมันมีวิธีแก้ให้เปลี่ยนจาก raster layer สู่ vector layer อันดับแรกให้เข้าไปที่ layer แล้วเลือก convert layer จากนั้นเลือก type ของ layer ที่ต้องการจะเปลี่ยนให้เป็น vector แล้วก็กดโอเคได้เลยก็จะเห็นว่าจากภาพที่เป็น raster อย่างเงี้ยเปลี่ยนใหม่เป็นสู่ vector layer เรียบร้อยแล้วเราจะมาทดสอบด้วยการใช้ปุ่มลูกศรหรือ control point เอาไปจิ้มดูใกล้ๆอย่างเงี้ยจะเห็นว่าจุด vector เนี่ยเกิดขึ้นแล้วสามารถเอาไปดัดปรับทำอะไรหลายๆอย่างต่อจากนี้ได้เลยแต่ข้อจำกัดของฟังก์ชันนี้มีอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือหน้ากระดาษที่เราตั้งค่าไว้อะถ้ามันมีปริมาณเล็กเกินไปฟังก์ชันมันจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์เลยยกตัวอย่างภาพนี้ที่จะตั้งค่าความกว้างเอาไว้แค่ 1,600 พิกเซลเราจะใช้วิธีเดียวกันเลยในการแปลงภาพจาก raster สู่ vector layer ซึ่งผลที่ได้ออกมานั่นก็คือเส้นแตกยับความแตกต่างแบบเห็นได้ชัดสุดๆเพราะถ้าหากว่ายิ่งตั้งค่าหน้ากระดาษน้อยเนี่ยฟังก์ชันการเปลี่ยนเส้นมันจะยิ่งทำงานลำบากเหมือน resolution น้อยน่ะจะให้มันแปลงภาพออกมาให้ได้คุณภาพสูงมันก็เป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นคำตอบอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเวลาตั้งค่าหน้ากระดาษเว็บตูนควรตั้งค่าให้มันมีค่าสูงๆเข้าไว้จริงอยู่ที่แพลตฟอร์มเว็บตูนเนี่ยเรามักจะอ่านจากบนมือถือซึ่งใช้ความกว้างแค่ประมาณ700พิกเซลแต่เวลาตั้งค่าที่จะทำงานจริงเราตั้งแค่700พิกเซลไม่ได้นะเราต้องตั้งค่าให้กว้างมากกว่านั้นอีกเยอะเลยลองคิดดูว่าถ้าในวันหนึ่งเราเอาภาพเหล่านี้เนี่ยแปลงจากภาพที่อ่านบนมือถือได้ไปตีพิมพ์เป็นหนังสือขึ้นมาไฟล์ขนาด700พิกเซลมันไม่เพียงพอสำหรับการตีพิมพ์เป็นเล่มเลยนะฉะนั้นขั้นต่ำที่ควรตั้งความกว้างเอาไว้จะมากกว่าปกติ3เท่า4เท่าก็ได้เพื่อป้องกันว่าถ้าหากเกิดปัญหาในภายหลังเนี่ยการแก้ไขต่างๆมันจะง่ายขึ้นเยอะมากไม่ต้องวาดภาพเหล่านี้ใหม่แล้วก็มานั่งเสียใจภายหลังด้วย2. ใช้การดัดเส้นเวกเตอร์แทนการกด Ctrl Z B มีกฎข้อหนึ่งที่บอกตัวเองว่าถ้ากด Ctrl Z แก้งานเกิน3รอบเมื่อไหร่ให้หยุดกดแล้วใช้การดัดเส้นเวกเตอร์แทนการวาดคือเราจะทนต่อไปทำไมถ้าต้องแก้จุดเดิมซ้ำๆเพราะปัญหาอาจเกิดจากจุดที่เราต้องวาดตรงนั้นน่ะไม่ใช่จุดที่เราถนัดเลยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้หยุดใช้ความพยายามที่ดูไร้ประสิทธิภาพตรงนั้นน่ะเอาเวลามาใช้ในการดัดเส้นที่ดูควบคุมง่ายกว่าซึ่งมี2ปุ่มที่แนะนำคือ Object และ Pinch Vector Line 2 ปุ่มนี้อยู่ฝั่งซ้ายมือที่เป็นหมวดเครื่องมือนั่นแหละเดี๋ยวจะอธิบายว่า2ปุ่มนี้ทำงานยังไงปุ่ม Object จะอยู่ตรงนี้ส่วนปุ่ม Pinch Vector Line จะอยู่ด้านล่างบางคนอาจจะเป็นรูปลูกศรแทนแต่ไม่ต้องห่วงแค่เปิด Subtool มาก็จะเจอ Pinch Vector Line แล้วอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าวาดรูปแล้วกด Ctrl Z เกิน3รอบก็ให้หยุดแล้วก็ไปดัดเส้นที่เป็นเวกเตอร์แทนจะดีกว่าซึ่งปุ่ม Pinch Vector Line ก็ตรงตัวมากมันคือการดันเส้นเข้าไปเลยจัดระเบียบเอาตามที่เราต้องการและปรับขนาดความแรงของการดันด้วยปุ่มที่อยู่บนหน้า Tool Property ซึ่งนอกจากนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือปุ่ม Object เราสามารถคลิกเลือกเฉพาะบางเส้นแล้วดัดมันแบบนี้ได้เลยจนกว่าจะได้องศาที่ต้องการทดแทนการเสียเวลาต้องมานั่งวาดใหม่หมดทั้งเส้นแล้วปุ่ม Object ก็ยังมีข้อดีอีกอย่างนั่นก็คือเราสามารถเปลี่ยนเส้นเวกเตอร์ทั้งหมดเป็นบรัชใหม่ได้เลยโดยไม่ต้องวาดซ้ำซึ่งถ้าเราเข้าไปดูใน Tool Property จะมีปุ่มที่ชื่อว่า Brush Shape ให้เราเลือกบรัชใหม่ที่อยากจะเปลี่ยนเส้นขึ้นมาซึ่งในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็น Brush Real G Pen กันแล้วกันนะก็จะเห็นเลยว่าเนื้อเส้นเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องเสียเวลามานั่งวาดใหม่หรือเราจะลองปรับเป็นบรัชอื่นๆดูก็ได้นะเช่นอันเนี้ยจะปรับเป็นแบบ Air Brush เส้นที่ออกมาได้ก็จะดูฟุ้งๆละมุนดูซอฟๆแบบนี้และเพราะวิธีนี้เองเนี่ยเราก็เลยจะเอาความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้กับการแก้กรอบภาพหรือว่าพาเนลบ้างปกติตอนวาด Storyboard เนี่ยส่วนมากเราจะเห็นภาพคร่าวๆกันอยู่แล้วว่าเราจะแบ่งช่องยังไงแต่ว่าสุดท้ายพอถึงเวลาที่จะต้องเสร็จงานจริงเนี่ยเราอาจจะต้องมานั่งปรับแก้งานหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อความพึงพอใจในท้ายที่สุดก็ได้และไอ้การแก้นี่แหละคือตัวปัญหาซึ่งมันจะทำให้เสียเวลาต้องมาย้ายช่องต้องอะไรใหม่แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะแก้ช่องได้เลยโดยใช้การกดปุ่มเดิมคือ Object ซึ่งอันนี้ลองเลือกเป็นแบบ Dot ดู
ก็จะเห็นเลยว่ากรอบเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบจุดเรียบร้อยแล้วอารมณ์ของภาพเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยแล้วแบบอื่นๆดูบ้างล่ะเช่นว่าเป็นเส้นประผลที่ได้ออกมาก็เลยจะเป็นแบบนี้นั่นเองซึ่งไม่ว่าทรงเส้นประหรือว่าแบบจุดเนี่ยมันจะอีกอารมณ์หนึ่งที่แตกต่างจากเส้นตรงกรอบจริงจังดูหนักแน่นใช้บรรยายโดยทั่วไปแต่พวกเส้นประเส้นจุดเนี่ยเอาไว้ยิงกับมุกตลกหรือว่าซีนต่างๆที่เป็นอารมณ์ขำขันเอาเล่นๆไม่ซีเรียสไม่จริงจังและส่วนของการปรับขนาดความหนาของเส้นจุดเนี่ยมันจะอยู่ในบรัชไซส์ของ Tool Property ทีนี้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมจากนี้ทุกคนน่าจะสนุกกับการปรับกรอบ Panel ขึ้นเยอะเลยซึ่งอย่าหาว่าพิสดารนะแต่ว่าไอ้ปุ่ม Object แล้วก็การปรับบรัชเชฟเนี่ยมันเล่นอะไรได้อีกหลายอย่างเอาเช่นว่าเอฟเฟกต์เวกเตอร์อันเนี้ยที่เป็นสุดเล็กๆน้อยๆลองมาปรับเปลี่ยนเป็นทรงอื่นๆดูมันก็สนุกดีเหมือนกันนะจะเป็นรูปหัวใจรูปดาวหรือรูปอะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดแล้วแต่ความชอบแล้วก็ความสนุกของแต่ละคนเลยเพราะว่าวาดรูปทั้งทีก็อย่าให้มันธรรมดาเอาแบบให้โลกจำและอีกปุ่มหนึ่งที่มีประโยชน์และไม่พูดถึงไม่ได้ในการปรับแก้พาเนลนั่นก็คือปุ่มลูกศรหรือ Control Point ปุ่มนี้มีประโยชน์ทุกอย่างในการขยับจัดปรับดัดเอียงกรอบภาพอะไรที่เราเคยเห็นในมังงะทั่วไปเนี่ยซีนบางซีนอาจไม่ได้เป็นแค่กรอบสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่มันมีการนำสายตาแล้วก็ต้องเอียงกรอบภาพเพื่อชี้นำภาพในกรอบต่อไปซึ่งไอตัวที่เห็นตอนนี้ของเราเนี่ยเราก็กำลังทำความพิสดาร ให้มันเพิ่มขึ้นแค่อยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้าอยากจะดัดกรอบพาเนลขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันทำเป็นอะไรได้บ้างซึ่งตอนนี้มันก็กำลังเป็นลูกมหัศจรรย์อะไรบางอย่างก็แล้วกันซึ่งปุ่มที่เกี่ยวข้องกับการดัดที่กำลังทำอยู่นี้เนี่ยอยู่ใน Tool Property นะปุ่มย่อยแรกสุดที่ทุกคนคุ้นเคยเลยคือการเคลื่อนไหวธรรมดาแต่จากนั้นจะมา add control point คือเพิ่มจุดในการดัดปรับอะไรก็ได้ตัวไหนไม่ใช้ก็ให้ delete ออกหรือจะปรับขนาดความหนาของเส้นอีกทีก็ได้แล้วถ้ามาร่วมกับการปรับบัตรเชฟก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แต่อย่างหนึ่งนะในการทำกรอบ panel เนี่ยถึงอยากจะให้โลกจำแต่ก็อย่าลืมว่าอย่าให้มันพิสดารเกินไปตอนนี้เป็นกรอบปลาดาวไปซะแล้ว และส่วนสุดท้ายของการทำงานที่จะทำให้ไวขึ้นนั่นก็คือสร้าง auto action ของตัวเองด้วยนะขอยกตัวอย่างจากปัญหาส่วนตัวที่บีเป็นคนเขียนเรื่องเอง200กว่าตอนที่บีวาดเนี่ยมันเกินจำนวนหลักพันไฟล์ที่ต้องทำไปแล้วนะให้มาสร้างโฟลเดอร์ text พันรอบก็ไม่ไหวถึงมันจะไม่ได้เหนื่อยอะไรมากแต่มันจะท็อกซิกที่คิดว่าต้องทำอีกแล้วเหรอเพราะฉะนั้นสร้างออโต้แอคชั่นให้มันเลยจบๆมันคือสูตรลัดเหมือนเวลาเรากดเกมอะซึ่งวิธีการสร้างคือเข้าไปที่ Windows แล้วหาออโต้แอคชั่นกดปุ่มนี้เพื่อสร้างโฟลเดอร์ใหม่จากนั้นทำการตั้งชื่อที่เราอยากได้ขอยกตัวอย่างเป็นการสร้าง text และบอลลูนก็แล้วกันนะตั้งชื่อเสร็จตรงนี้ก็จะมีชื่อย่อยให้เราสร้างซึ่งในนี้จะสร้างกี่อันก็ได้แล้วตรงนี้สำคัญมากอย่าลืมกดปุ่มเริ่มบันทึกการจำตรงนี้จากนี้ไม่ว่าจะทำอะไรไปอะมันก็จะจำให้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ชื่ออะไรใส่สีอะไรเพื่อให้เราแยกได้ในภายหลังและถ้าพอทำเสร็จอย่าลืมกดปุ่มหยุดบันทึกการจำด้วยลองเทสดูด้วยปุ่ม play ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราสร้างให้ระบบจำไว้ก็จะขึ้นมาทันทีแต่อย่าพึ่งมันยังไม่จบแค่นี้เพราะเราจะไปตั้งค่าปุ่มลัดกันถ้าทำด้วยแท็บเล็ตเนี่ยเราเข้าไปที่ตัวโลโก้ได้เลยจะเห็นปุ่ม Shortcut Setting แต่ถ้าทำบนคอมพิวเตอร์หรือ PC เนี่ยให้เข้าไปที่คำว่า Clip Studio Paint นะถึงจะเจอจากนั้นพอเข้ามาสู่การสร้าง Shortcut Setting แล้วเนี่ยให้ไปเลือก Category ของ Auto Action จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดเลยหา Auto Action ที่บีสร้างไว้เมื่อกี้ปกติบีชอบใช้ Shortcut เป็นตัวเลขนะซึ่งอันนี้ก็จะใช้เป็นเลข0ก็แล้วกันก็คือการพิมพ์0ลงไปนั่นแหละจากนั้นทุกครั้งที่ต้องสร้างไฟล์ใหม่จะต้องมีการสร้างโฟลเดอร์ text บีก็ใช้วิธีการพิมพ์เลข0นี่แหละทดแทนการกดที่กว่าจะพิมพ์ text ทีละตัวคำว่าบอลลูนทีละตัวให้มันเสร็จจบได้ภายในคลิกเดียวและแน่นอนว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่การสร้างแค่ text บอลลูนแต่เราจะหาวิธีการโกงความตายไปเรื่อยเช่นอันเนี้ยบีจะสร้าง auto action ของโหมด overlay ในแบบคูลโทนซึ่งใช้บ่อยมากๆในหลายๆฉากในหลายซีนซึ่งเมื่อกี้นี้ตั้งชื่อแล้วก็สร้างเลเยอร์ใหม่เรื่องสีคูลโทนที่บีต้องการแล้วปรับเป็น overlay จากนั้นตั้งค่าให้เหมาะสมอีกนิดหน่อยเราก็จะได้ออโต้แอคชั่นใหม่ในโหมดคูลโทนที่จะเอาไว้ใช้ซ้ำกี่ครั้งก็ได้โดยไม่ต้องมานั่งตั้งชื่อเลเยอร์ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนโหมดใหม่แต่เราจะทำแค่การปรับแก้บางส่วนให้เหมาะสมตามซีนนั้นๆก็พอเช่นตรงนี้ก็ขอเติม gradient ด้านขวาล่างเพิ่มอีกนิดนึงไม่งั้นมันจะดูเทสีเกินไปซึ่งพอมีคูลโทนแล้วก็อยากจะให้มีวอร์มโทนด้วยทำสเต็ปตามเหมือนเมื่อกี้นี่เลยคือตั้งชื่อแล้วตั้งเลเยอร์ใหม่ตั้งค่าสีที่อยากได้เสร็จแล้วก็ใช้ถังสีเทสีตามปกตินี่แหละปรับโหมดให้เป็นแบบโอเวอร์เลย์จากนั้นทำการแก้ไขนิดๆหน่อยๆอย่าลืมกดปุ่มหยุดการเลคคอร์ดเหมือนเดิม2วิธีที่ได้เนี่ยให้เอามาทำช็อตคัทเซตติ้งหรือตั้งปุ่มลัดวิธีเดิมเลยแต่ครั้งนี้บีจะตั้งเป็นหมายเลข8แล้วก็หมายเลข9ก็แล้วกันซึ่งนี่ก็คือผลของการสร้างช็อตคัทเซตติ้งด้วยออโต้แอคชั่นกดเลข8บีก็จะได้ผลลัพธ์แบบคูลโทน
กดเลข 9 บีก็จะได้ผลลัพธ์แบบวอร์มโทนแล้วก็เอาสเต็ปเหล่านี้ไปใช้กับฉากกลางคืนฉากแสงจ้าฉากอะไรที่อยากทำก็ทำไปเลยตั้งค่าปุ่ม4 5 6 7 8แล้วแต่ใครชอบใครถนัดได้เลยซึ่งมันจะทำให้งานทุกอย่างไวขึ้นแล้วจะเหลือแค่การเก็บงานรายละเอียดต่างๆที่เราอยากจะแก้ไขจากส่วนแรกเช่นอันเนี้ยบีก็เติมสีแดงเข้าไปบ้างเฉดสีอื่นๆเข้าไปตามการทำงานเลยจะเปลี่ยนจากการต้องสร้างเลเยอร์และก็ตั้งค่าใหม่ซ้ำๆกลายเป็นการเพิ่มเติมหรือปรับแต่งจากส่วนเดิมที่เคยมีมาแล้วจากทั้งหมดที่ได้มา5ข้อทุกคนพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่บีถอดบทเรียนออกมาจนเป็นคลิปวิธีการทำเว็บตูนหรือมังงะให้ไวขึ้นครั้งนี้คำตอบของมันก็คือลดการทำซ้ำให้มากที่สุดเพราะการวาดสวยอาจจะรุนแรงไม่ได้มันคือสิ่งที่ต้องฝึกฝนด้วยทักษะและความพยายามแต่การทำซ้ำๆที่ไม่ต้องใช้ทักษะเนี่ยรุนแรงได้ด้วยฟังก์ชันต่างๆที่โปรแกรมมีให้และแม้ว่ามันจะดูเล็กน้อยมากๆนะในการสร้างออโต้แอคชั่นเพื่อมาสร้างโฟลเดอร์เท็กซ์และบอลลูนแต่ว่าอย่าลืมว่าเรายังต้องทำกับมันอยู่ซ้ำๆไม่รู้กี่รอบทุกอย่างก็เหมือนกับการออมเงินน่ะเราก็ต้องประหยัดเงินในวันนี้ทีละเล็กทีละน้อย10 บาท20 บาทในวันนี้เนี่ยมันดูน้อยจนซื้ออะไรไม่ได้แต่ก็ต้องประหยัดอดออมเก็บเอาไว้เพื่อให้วันพรุ่งนี้มีเงินสะสมเยอะขึ้นเช่นเดียวกันกับเวลาที่มันดูเล็กน้อยมากๆแต่พอมันรวมกันซ้ำๆเนี่ย10 นาทีก็ถือว่าสามารถตัดเส้นเพิ่มขึ้นได้เยอะนะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังมีงานสุ่มรออยู่อย่ามองข้ามเวลาทีละเล็กทีละน้อยนาที2 นาทีรวมกันต่อวันสะสมให้มันครบ1 ชั่วโมงต่อวีคได้เนี่ยมันคือการตัดเส้นได้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะ1 ชั่วโมงเนี่ยแล้วงานมังงะแล้วก็งานเว็บตูนเนี่ยเป็นอะไรที่ทำงานหนัก โอ้ยหนักโว้ยแต่ว่าก็ชอบอะถึงได้ทำอยู่สรุปให้อีกรอบปัจจัยสำคัญของการทำงานให้ไวไม่ใช่การตะบี้ตะบันรีบวาดแต่มันคือการแก้ไขงานที่ทำพลาดไปแล้วโดยไม่กลับไปทำใหม่คือจะไม่วาดไว้อีกรอบนะอย่าไปเสียแรงซ้ำสองความผิดพลาดนี่คือเรื่องปกติของการทำงานและก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานนั่นแหละแต่เราจะไม่เสียเวลาไปกับการวาดใหม่แต่จะใช้ฟังก์ชันทุกอย่างที่โปรแกรมมีให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดและลดการทำซ้ำอะไรก็ตามที่ต้องเกิดซ้ำๆหาฟังก์ชันต่างๆของโปรแกรมช่วยใจความสำคัญของคอนเซปต์การทำงานให้ไวคืออันรีดูอันรีดรอ no more repeat ไม่เหนื่อยกับสิ่งเดิมๆโว้ยเพราะงั้นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะเหล่านักวาดที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจให้กับอาชีพนี้แล้วขอให้มีแรงทำงานห้ามตายแล้วก็ห้ามปวดหลังไปด้วยกันนะเข้าใจไหม